สวัสดีครับเต้นอูดูโอครับวันนี้เรามาจากคราวที่แล้วเราประสบความสำเร็จในเรื่องของ Porsche คันแรกคนชอบคนดูคนบอกว่าเอ้ยพี่สนุกนะมีคอมเมนต์มาถึง1คอมเมนต์2ไลค์พี่แล้วพ่อบ้านล่ะพ่อบ้านใจกล้าล่ะเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer Porsche เนี่ยอย่างที่เราพูดกันมาตลอดนะพี่ทุกรุ่นน่ะมันขับสนุกหมดต่อขอให้มีตา Porsche ไปปุ๊บมันขับสปอร์ตความสนุกอ่ะ DNA อ่ะแล้วตอนนี้จริงๆเอาเข้าไปเนี่ย Porsche ก็มีรถ4ประตูอยู่4รุ่น4รุ่นด้วยกันนี่เยอะกว่า2ประตูแล้วกูเพิ่งสังเกตคือเกิดมามีแค่2ประตูไงคาเยนมาคารไทคารพานาเมล่า4รุ่นงั้นเราก็กลับมาทำเหมือนเดิมก็คือเงื่อนไขในการซื้อ Porsche ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บัดเจ็ตและข้อจำกัดเล็กน้อยเอพิโซดนี้ชื่อพ่อบ้านใจกล้าเพราะว่าสิ่งที่มันสต็อปคนจะซื้อ Porsche ก็คือว่าที่บ้านบอกว่ารถ2ประตูนั่ง2ที่นั่งแล้วลูกนั่งไงแล้วคนอื่นนั่งไงรถเห็นแก่ตัวจะมีรถ4 Porsche 4ประตูวันนี้มาคุยกันที่บัดเจ็ตโอเคเราเริ่มจากบัดเจ็ตแรกก่อนเลยครับคุณหนูอันเดอร์2ล้านติดเบสิกที่ทุกคนน่าจะชอบที่สุดก็คือคาเยนมีด้วยกัน3รุ่นที่เราใช้955แล้วก็มีเฟซลิฟต์เป็น957อันนี้คือรุ่นแรกคือรุ่น E1 เคยเรียกกัน E1 ก็เรียก955คืออันนี้รุ่นปี 2003 ถึง 2010 รุ่นที่เราใช้กันนี่แหละที่เราชอบใช้เอามาแต่งออฟโรดเอามาอะไรเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นนี้มันจะมีอยู่3เครื่องคือ V6 V8 แล้วก็เทอร์โบนะฮะอันนี้เราพูดได้เพราะเรามีประสบการณ์ใช้เพราะอู๋ก็ยังใช้อยู่ทุกวันเป็นเดลี่ถามผมจากประสบการณ์ก็เป็นรถที่ใช้ดีถือว่าซื้อมาก็ดูสภาพเป็นหลักอาจจะมีช่วงแรกๆที่จะต้องบูรณะก็อยู่ที่เจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีขนาดไหนเพราะรถมันก็20 ปีแล้วต้องพูดก่อนนะพี่ว่ามันมีจุดอ่อนก็คือตัว differential ของมันเนี่ยคือมันเป็นระบบ four wheel drive เนี่ยมันมี differential 3 ตัวใช่ไหมตรงกลางส่งกำลังไปข้างหน้ามาข้างหลังตัวหน้าตัวหลังฉะนั้นเวลาต้องเปลี่ยนหมดเนี่ยแพงผมก็ยังไม่เจอก็จะมีถุงลมเนี่ยอาจจะต้องโดนแน่ๆถ้าเจ้าของเก่าไม่โดนมาแล้วคุณก็ต้องโดนแน่ๆถ้าเป็นคันที่มีออปชั่นเป็นถุงลมของพี่ก็ปี 2003 เลยนะของผม 2005 มั้งก็20 ปี19-20 ปีผมเปลี่ยนถุงลมหลังไปแล้วอันนี้ก็คือเป็นออปชั่นแรกในต่ำกว่า2 ล้านนะครับทีนี้ข้อดีของคาเยนรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะโอเวอร์เอนจิเนียร์สำหรับออฟโรดมีโลเกียร์มีระบบทุกอย่างสำหรับช่วงนั้นแล้วก็คือข้อสำคัญคือมีโลเคสนี่แหละมันทำให้มันค่อนข้างที่จะไต่นู่นไต่นี่ได้ง่ายฉะนั้นมันจะมี hill descent มี low case gearing self leveling คือมีทุกอย่างคือทำมากะว่าคนแม่งซื้อไปออฟโรดกันเต็มเหนียวแต่จริงๆแล้วเปล่าขับไปห้าง อันนี้เป็นออปชั่น1ที่ต่ำกว่า2 ล้านออปชั่น2ก็คือ Panamera ดีกว่า970คือ Gen 1คือ G1 ใช่คือ G1 ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าส่วนตัวเราคงพูดไม่ได้มีประสบการณ์การใช้งานแต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะเป็นไฮบริดเอางี้ดีกว่าอย่าให้ผมพูดเลยผมว่าตัดไปที่เอ็กซ์เพิร์ทเลยผมไปถามเข้ามาแล้วเหรอใช่คุณวัดสยามงานวันไปเลยเนี่ยไป Gen 1เนี่ยเขาเรียกรุ่นว่า970ปีผลิตก็ประมาณ 3-15 รุ่นย่อยก็จะมีที่จะเห็นกันเกลื่อนเมืองก็คือไฮบริดแล้วก็ดีเซลซึ่งไฮบริดเนี่ยระบบเหมือนคาเยนแล้วมาอยู่ในร่างของพานาเมล่าขับเคลื่อน2 ล้อปัญหาเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะจุกจิกเป็นไฮบริดรุ่นแรกแน่นอนว่าเทคโนโลยีเพิ่งจะเริ่มต้นแรกๆเลยก็จะเป็นปั๊มน้ำระบายความร้อนระบบไฮบริดน้ำมันคลัตช์ปั๊มลมเบรกประมาณนี้นอกนั้นก็เป็นพวกช่วงล่างก็ไม่ได้มีอะไรถามว่าตอนนี้เนี่ยน่าสนใจไหมก็ยังน่าสนใจอยู่แต่ว่าจะต้องเตรียมเงินผมว่าเตรียมไว้สัก300,000เพื่อทำช่วงล่างแล้วก็ไอเก็บปั๊มลมเบรกอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ยจริงๆมันมีบริษัทที่เช็คสมมติว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมีปัญหาเนี่ยส่งไปเช็คเนี่ยเขาจะบอกว่าเซลล์นั้นเสียเซลล์นี้เสียสมมุติว่ามันมีอยู่60เซลล์มันเสียอยู่3เซลล์ 60,000 บาท80,000 บาทเนี่ยจะไม่คุ้มให้ยกล็อตเลยดีกว่าเปลี่ยนทีเดียวหมดเลยมันก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ100,000ปลายจนถึง300,000ต้นก็ประมาณที่พี่วัดบอกแหละส่วนตัวก็มองอยู่นะเพราะว่ามันเป็นรถ4ประตูที่เป็นซีดานเหมือนไม่ได้อยาก SUV พี่มีคาเยนก็พอแต่พี่ไปยกสูงแล้วก็เลยกลับไม่ได้ใช่ป่ะแล้วอยากได้รถแบบง่ายๆหน่อยคือก็ต้องบอกว่าพานาเมล่ามันก็น่าจะดูคล่องกว่าคาเยนป่ะไม่ผมขับคาเยนเทอร์โบเสียงมึงที่มึงตีนนั่งกัน2 คนมันเป็นตีนผมขับคาเยนเทอร์โบเนี่ยไม่ได้ยกสูงเนี่ยเข้าทุกห้าง
ไปทุกที่ไม่ได้รู้สึก ก็ ว่าแบบ มันก็เป็นออปชั่นสำหรับคนอยากได้ซีแดนไง แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเวลาเห็นลูกเห็นเมียขึ้นรถก็นิดนึงอ่ะคือต่อให้ไม่ได้ยกอะไรพิเศษมันก็รู้สึกว่า แต่ว่า มันก็สูง แต่ว่าข้อเสียของพานาเมล่าคือจริงๆมันไม่ใช่5ที่นั่งไงมันแค่4 คือพานาเมล่าเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่สเปคซีทกลางข้างหลังอ่ะ ใช่ มันจะไม่มีมามันจะเป็นสีที่นั่ง มันจะ แล้วตรงกลางเหมือนที่วางของ คือ ซึ่งอันเนี้ยที่พี่วัดเล่ามาเมื่อกี้คือว่าถ้าเซอร์วิสถึงก็จบ ใช่ อีกคันนึงในงบนี้ไม่น่าเชื่อว่าถึงแล้วแม่งเพิ่งออกใหม่ๆเลย มาแคนเจน1เครื่อง 2.0 เทอร์โบ อันนี้ มันรถปี 2014 เลยนะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันส่วนตัวไม่มีประสบการณ์ แต่ว่าถามริชาร์ดกับโต้งเขาก็บอกว่าใช้เพลินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่วัดก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่ามันดีหรือเปล่า มาคารมันมี2เจนมันมีเจนเดียวแหละแต่ว่าไมเนอร์เจนแรกก็ไฟท้ายคนละข้างอะเนาะเจนแรกเบนซิน 2.0 เทอร์โบจากที่ผมได้ขับอะผมว่าบาลานซ์ดีนะรถแรงม้าเหมาะสมกับรถขับแล้วผิวอะขับได้พอดีอะไม่ได้แรงมากแต่ก็โอเคตอนนั้นนี่ออกห้างอยู่ประมาณสัก5ล้านกว่าตอนนี้ก็ต่ำ2ล้านละแมนเทนแนนซ์ต่ำมากพี่เต้นรถแทบจะไม่เสียอะไรเลยสิ่งที่เจอนะปั๊มติ๊กนี่ไม่ได้เสียด้วยอายุนะเสียเพราะว่าไอ้ท่อปั๊มติ๊กเนี่ยมันอยู่ใต้เบาะแล้วเบาะไปกดมันหักน้ำมันเบนซินรั่วผมก็เลยทำตัวล็อกไม่ให้มันทับอ่ะก็จะจบไปอันที่2ที่เจอแทบทุกคันชุดทรานสเฟอร์ที่จะแยกกำลัง4 วิวไปหลังไปหน้าไอ้ลูกก้อนกลมๆอยู่ที่ท้ายเกียร์เนี่ยมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นลิมิเต็ดไฟฟ้าสั่งงานด้วยคอมพิวเตอร์แล้วมีน้ำมันเฟืองท้ายปัญหาที่เจอก็คือพอใช้ไปเนี่ยประมาณ 30,000 โลเนี่ยน้ำมันร้อนแล้วมันระเหยออกไปทำให้ออกตัวกระตุกยูเทิร์นกระตุกเหมือนเกียร์พังตึกที่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรพังน้ำมันเฟืองท้ายลูกกลางเนี่ยมันแห้งถ่ายออกแล้วก็เปลี่ยนก็เลยแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนทุก 30,000 โลน้ำมันเฟืองท้ายลูกกลางเนี่ยนะครับแล้วก็เสื้อวาล์วน้ำเทอร์โมสตัตบายพาสน้ำเนี่ยมันเป็นพลาสติกมันเจอบ้านเราแล้วมันร้อนมันรั่วมันก็ไม่มีอะไรอื่นๆไม่มีอะไรเลย ถ้าผมซื้อมาวันนี้ปุ๊บเข้ามาพี่วัดที่พี่วัดพูดเนี่ย 7-80,000 บาทคือมาคารนี่มันไม่จุกจิกยกเว้นไปเจออีกทีคือช่วงล่างหน้ามันเป็นปีกนกแยกอิสระรถมันขับดีแต่ก็แลกกับชิ้นส่วนเยอะพอมันเสียมันมักจะเสียพร้อมกันบูทชิ่งช่วงล่างแล้วทีนี้บังเอิญว่ามันไม่ขายบูทพี่มันขายทั้งอันช่วงล่างนี่ผมจำราคาไม่ได้ไม่ค่อยได้เปลี่ยน คือมันก็ยังไม่ถึงเวลาเสีย ใช่ถ้าพูดถึงงบประมาณตอนนี้ถ้าซื้อรถมือสองนะเบนซิน 2.0 ล้านกลางๆผมว่าคุ้ม เนาะคุ้มไหม คุ้ม ผมต้องดูทุกวันเลย แต่ก็ต้องเผื่อใจนะว่าอันนี้ปอร์เช่นะเวลาคุณเปลี่ยนผ้าเบรกมันเปลี่ยนราคาปอร์เช่นะ ก็ประมาณที่พี่วัดบอกแหละ แต่ถ้าเกิดอยู่ในมือคนขับเก่งๆเนี่ยพลิ้วมากเลยนะ แต่ ผมเคยไปออกทริปมาปรางขับมาคารเนี่ย2.0เนี่ยโอ้โหพี่แม่งมุดแบบ มันก็200 กว่าม้า ก็เขาก็ไปเหมือนรถสปอร์ตทั่วไปเลยเอางั้นดีกว่าคันก็เล็ก คือมาคารเนี่ยมันเป็นเกียร์ PDK นะคาเยนเนี่ยเป็นเกียร์ทิปคือมาคารเนี่ยมันตั้งใจให้เป็นสปอร์ตกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันคล่องเล็กแล้วก็ทัดรัด พานาเมล่า PDK ป่ะไม่ใช่ยัง พานาเมล่าเป็น PDK โอ้โห เป็นสปอร์ตซีดานนะครับก็เป็นอีกออปชันหนึ่งที่ดี ต่อไปก็คือจะเป็นต่ำกว่า3 ล้าน อันนี้ก็เริ่มจะน่าสนใจขึ้นเรื่อย ก็จะมีคาเยนก่อน Cayenne ทีนี้เราขึ้นมาเป็น E2 ละเป็น 958 มันจะเริ่มมี Plug-in Hybrid Diesel V8 ๆ ใช่ ไฮบริดแนะนำไหม ก็ลองไปถามเอ็กซ์เพิร์ทดูแล้วนะครับเขาก็ว่าอย่างนี้แหละ มันก็จะมีรุ่นย่อยนะเรามาพูดกันรุ่นย่อยนะ ได้ตั้งแต่ไฮบริดก็ได้ ไฮบริดเยอะสุดเพราะว่าราคาไฮบริดถูกกว่าเพราะได้เปรียบเรื่องภาษีนำเข้าปีแรกเลยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจออะไรพอปีที่2แล้วกิโลเริ่มมีสายไฟคอมแอร์เวอร์ชัน1สายไฟสั้นแล้วพอใช้แล้วสะบัดสายไฟขาดในไฮบริดโชว์แดงก็จะต้องเปลี่ยนเป็นพาร์ทอัปเดตที่ยาวขึ้นพอเช่ก็แก้มาต่อมาก็เรื่องปั๊มน้ำระบายความร้อนอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำระบายความร้อนเจเนเรเตอร์ปั๊มลมเบรกไฟฟ้าเหมือนพานาเพราะว่าเลเยอร์เดียวกันเสร็จแล้วก็น้ำมันคลัตเนี่ยพอมาอยู่กรุงเทพรถติดเนี่ยน้ำมันคลัตเนี่ยมันใช้น้ำมันเบรกพูดง่ายๆว่ามันมีคลัตแต่ว่าเราไม่ได้เหยียบคลัตนั่นแหละมันร้อนพอมันร้อนมันก็เสื่อมสภาพไฮบริดก็โชว์เหลืองเปลี่ยนน้ำมันคลัตเป็นเกียร์ออโต้ไม่ใช่ PDK แต่มันมีชุดคลัตตัดต่อระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้าถ้าทำงานไฟฟ้ามันก็เสียบคลัตตัดมาที่ไฟฟ้างั้นแล้วก็คิดว่าควรจะเตรียมเซอร์วิสไว้ปีแรกเท่าไหร่ผมว่าเตรียมไว้ 300,000 อาจจะไม่ได้ใช้นะคือคุณอาจจะได้รถที่ทำมาแล้วก็ได้เพราะว่ารถมันผ่านกิโลเมตรผ่านการเวลามาเนี่ยบางคันเปลี่ยนเจนมาก็มีนะเปลี่ยนปั๊มลมเบรกมาแล้วส่วนมากก็เปลี่ยนมาหมดแหละปั๊มน้ำอะไรพวกเนี้ยถุงลมนี่เปลี่ยนมาแล้วแหละทีนี้อย่างถุงลมเราพูดถึงถุงลมนะตอนนี้มันมีทางเลือกที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ของPorsche ซึ่ง Porsche ตอนนี้ก็หลายตังค์อยู่ก็มีโปรดักต์จีนโปรดักต์อเมริกาก็
คือขายอเมริกาก็อาจจะแฟคทอรี่จีนนะมันมีเลนส์ตั้งแต่ 8,000 กว่าบาทจน 40,000 นะจากประสบการณ์ผมนะยุโรปดีกว่า 40,000 ดีกว่าผมได้ลองขับแล้วผมเคยสั่งเข้ามาเทสแล้วผมถึงเลือกขายยุโรปผมถึงไม่เลือกโปรดักต์จีนผมเป็นจิตๆหน่อยมาถึงผมต้องเปลี่ยน4 ต้นเลยพี่วัดผมไม่อยากขับไปเชียงใหม่แล้วหมอบ4 ต้นเท่าไหร่ผมไม่แนะนำผมจะใช้วิธีหมอบต้นไหนเปลี่ยนต้นนั้นสิ่งที่คาเยนทำระบบไว้ก็คือถุงลมรั่วเนี่ยมันจะไม่หมอบถึงขั้นที่ขับไม่ได้มันก็ซึมๆก็ขับมาอู่ได้ยกเว้นว่าหมอบซ้ายแล้วก็เฉยจนมันหมอบขวาตามมาแล้วทีนี้เนี่ยมันต้องการปริมาณลมเยอะลมไม่ปั๊มมาแล้วมันตัดระบบไอ้นั่นอาจจะยกไม่ขึ้นอย่าปล่อยให้มันรั่วครบ4 1เลยคุณจ่ายรอบเดียวแพงไงแต่ถ้าคุณจ่ายทีละต้นเนี่ยมันยังเบานะเหมือนผ่อนนะแต่ว่าก็ต้องเตรียมใจว่าถ้าต้นหนึ่งรั่วเนี่ยอีกไม่นานอีก3 ต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ต่อมาก็ผมก็จะเจอพวกบูทปีกนกตามระยะเวลาเนาะอีกอันหนึ่งที่เสียกันประจำก็คือ ABS sensor ตามอายุก็เสียก็เปลี่ยน958ดีเซล2ตัวที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าฝาขาวหรือฝาดำฝาขาวเริ่มปี11ถึง12ฝาขาวเอามาจาก957ครับยกมาแล้วมาพัฒนาต่อไม่จุกจิกครับแก้ระบบมาหมดแล้วข้อเสียมีเทอร์โบแลกมาน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ยุคแรกๆที่เข้ามาเนี่ยน้ำมันดีเซลมันไม่ใช่ยูโร5มันยูโร3ปัญหานี้จะไม่มีแล้วน้ำมันดีเซลบ้านเราดีฝาขาวเนี่ยผมแนะนำตลอดใครถามผมก็ให้เลือกฝาขาวขับถ้าเป็นเซียนรถก็จะรู้ว่าแหลกนิดหนึ่งก็จะมีเรื่อง maintenance ทั่วไปก็ถุงลมนั่นแหละฝาขาวนี่ผมแนะนำเลยฝาดำเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะนิยมกันมากด้วยคนขายรถก็จะมักบอกว่ารุ่นใหม่ฝาดำครับประมาณปี13ถึงปี15ฝาดำเนี่ยแรงม้าเยอะกว่าฝาขาว20แรงม้าโดยประมาณขับดีกว่าเทอร์โบไม่แหลกสมูทกว่าแต่ปัญหาจุกจิกเริ่มออกมาเลยก็ชุดท้ายเครื่องรั่วตามมาด้วยชุดด้านบนแอ่งเครื่องเนี่ยจะมีชุดออยล์คูลเลอร์กับชุดระบายความร้อนน้ำเนี่ยมันชอบรั่วแล้วก็ฝาหน้ารั่วแล้วปัญหาหนึ่งก็คือถ้าใครเจอแจ็คพอตรุ่นนี้หัวฉีดเสียง่ายไม่เหมือนฝาขาวนี่คือหัวฉีดทนฝาดำเป็นจุดขายที่ได้รุ่นใหม่แต่ได้ปัญหาจุกจิกขึ้นมาผมแนะนำฝาขาวแต่ว่าด้วยฝาขาวที่มันออกมาก่อนมาถึงปัจจุบันเนี้ยสภาพรถมันอาจจะไม่สวยเท่าฝาดำเพราะมันเกิดก่อนไงแล้วถ้าเลือกให้เลือกระหว่างสภาพรถกับฝาขาวหรือฝาดำเลือกอะไรผมว่าเอาสภาพรถแล้วมาเก็บงานเอาจริงๆมันก็ไม่ได้จุกจิกเลยเพียงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับฝาขาวแล้วฝาดำมีจุดซ่อมเยอะกว่าแค่นั้นเองว่า maintenance ปีแรกทำให้มันสมบูรณ์เพื่อจะเอาไปขับผมว่าเตรียมไว้ 200,000 ถ้าไปเจอรถคันไหนที่มันไม่ได้ maintenance มาดีมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าถ้าหนักมากก็อาจจะ 3-4 แสนได้ถูกไหมใช่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้แบบจ่าย 400,000 เลยค่อยๆทำไปใช้ดีคาเยนใช้ดีทีนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น 958.2 ซึ่ง minor change แล้วแต่เป็นดีเซลหายากดีเซลตัวท้ายเนี่ยด้วยกฎมลภาวะในการผลิตรถอาจจะต้องคายไอเสียเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมีระบบขจัดไอเสียเข้ามาเบนซ์ก็ใช้มันมีน้ำยาเติมนอกจากเติมน้ำมันรถแล้วมันจะต้องเติมแอดบูมันก็เลยไม่ประหยัดแล้วที่สำคัญแอดบูเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดมันเอาไปกัดเขม่าในท่อไอเสียมันก็เลยกัดท่อกัดปั๊มกัดลูกลอยส่วนประกอบของระบบแอดบูเนี่ยมันก็ดีต่อมลภาวะแหละแต่ว่าผู้ใช้รถเนี่ยกลายเป็นว่าให้จุกจิกยุ่มยิ้มมันก็เลยเกิดการจูนปิดแอดบูจูนปิด DPF กันถามว่ารุ่นนี้น่าใช้ไหมในความรู้สึกผมนะผมว่าผมไม่เลือกแต่มันก็มีน้อยอยู่แล้วนะมันมีน้อยอยู่แล้วต้องแบบต้องโคตรหาเลยอย่างนี้จะเจอแล้วพี่เต้นมันมี10 คันเนี่ยผมเปลี่ยนลูกลอยแอดบูไป10 คันมันก็จุกจิกถ้าในแง่ของผู้ครอบครองรถนะไหนจะต้องมาเติมแอดบูอีกที่พอมันเตือนว่าเฮ้ยเหลืออีก 2,000 โลค่อยไปเติมได้เหลืออีก 1,200 หรือ 800อยู่ช็อตดาวเลยบอกว่าแอดบูหมดก็ไม่ให้สตาร์ทพี่เต้นไปหมดอยู่ลำปางอย่างเงี้ยคนที่เดินทางประจำก็เลยจะต้องมีติดไว้แกลลอนนึงจริงเหรอไม่เหมือนน้ำมันเครื่องเลยเหรอซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ได้เป๊ะไงพี่เต้นมันไม่ได้แบบเฮ้ยเหลืออีก800 โลเนี่ยเดี๋ยวอีก2 วันค่อยไปเติมอยู่ที่บ้านสตาร์ทไม่ได้แล้วครับช่างก็จะต้องเอาพีวิทเข้าไปปลดไปเติมแอดบูแล้วไปคาลิเบรตไอ้รุ่นนี้ก็เลยจุกจิกแต่ถ้าใครมีอยู่ผมก็ปิดแอดบูเหลือ DPF ไว้ก็ยังดีแต่ส่วนมากอาจจะต้องโดนบังคับปิด2พอปิดปุ๊บปิดทั้ง2นะปัญหาตามมาก็คือควันดำนั่นแหละก็จริงๆก็คืออย่างที่พี่วัดบอกมันก็จะมีแบบประเภทคือมันก็จะมีความจุกจิกในแง่ของช่วงล่างก่อนแต่จริงๆก็ระบบไฮบริดก็เขาก็บอกไม่ได้น่ากลัวอะไรนะก็เปลี่ยนแบตแต่ว่าแบตมันแพงนั่นเอง อย่างอื่นเขาก็บอกว่ามันโอเคใช้ได้แต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็เป็นเอาดีเซลดีกว่า
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็จะชอบรถดีเซล แล้วก็ ใช่ รถดีเซลในรุ่นนี้ก็จะราคาแข็งที่สุด ใช่ ผมมันไม่ชอบดีเซล ผมแบบไหนๆจะใช้รถพวกนี้ก็ V8 ไปเถอะ ก็ถ้าเป็นเราก็คงหา V8 หาเทอร์โบไปทางนั้นไป แต่ว่าก็คืออย่างที่พี่วัดบอกไฮบริดก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่าก็อาจจะจุกจิกกว่าอันนี้คือพี่วัดแม่งพูดเต็มที่เลยเคยใช้เขาบ ยั อก งใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น E3 แล้วใช้อยู่นาน เจอพี่ มาก ชาร์พี่พอใช้นานมากแล้วขับกลับต่างจังหวัดทุกอาทิต ใช่ ย์ ใช่ก็ฟังเขาแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะประสบการณ์ตรง รุ่นต่อไปกลับมา เป็น ซีเควนต์เดิม Panamera 970.2 อันนี้จะอยู่ในเรนจ์ต่ำกว่า3ล้านแบบคือจะเป็น2ล้านแบบกลางๆ2ล้านต้นๆซึ่งอันนี้จะเป็นไฮบริดพลักอินละซึ่งอันเนี้ยมันกลับปรากฏว่าพี่วัดเนี่ยฟังพี่วัดแกพูดแล้วกันฟาก ไป ส่วนตัวผมนะ มันออกแนวลักซ์รี่อ่ะเพียงแต่ว่ามันลุยได้ไม่เหมือนคาเยนถ้าใช้ในกรุงเทพไม่ได้ไปลุยอะไรมากก็ตอบโจทย์ แล้วก็ที่สำคัญคือราคายูสตอนเนี้ยมันมาใกล้กับคาเยนซึ่งตอนออกป้ายแดงมันแพงกว่า มีแถมเป็น 970.2 ซึ่งจะเป็นปลั๊กอินไฮบริดปลั๊กอินไฮบริดหน้าตาจะสวยไฟเดย์ไลท์4จุดข้างบนแล้วคือไฮเทคขึ้นชาร์จไฟบ้านได้วิ่งได้ประมาณ20โลจริงๆสเปคมันน่าจะ30มั้งแต่ว่าใช้จริงอ่ะประมาณ20โลแต่มีระบบอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมากลับกลายเป็นว่าพอเสียแล้วซ่อมแพงกล่องคอนโทรลแบตเตอรี่กล่อง e-box โดนทุกคันปัญหาเยอะกว่ารุ่นแรกคือแทนที่จะเซฟน้ำมันอ่ะกลายเป็นว่าไปจ่ายค่าซ่อมเสียแทบทุกคันครับ แล้วที่เหลือโอเคก็เหมือนเจน เหมือนเจน 1แล้วควรจะเตรียมเท่าไหร่ถ้าเกิดรถมาถึงแล้วไอ้แท่นชาร์จต้อง ผมว่า เสียแน่ๆอย่างเงี้ย 1ผมว่าเตรียมไว้สัก 300,000 อาจจะใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้นะสมมติปีแรก ก็อย่างที่บอกก็คือจะมีปัญหาเรื่องคือกลายว่า plug-in hybrid มีปัญหาจุกจิกกว่า hybrid ธรรมดาที่ไม่ plug-in นิดนึงก็คือไอ้ตรงที่มัน plug-in นี่แหละครับก็เปลี่ยนเอา แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะค่อนข้างใหม่หน่อย มันจะปี 2010 กว่าๆแล้ว ใช่มันก็10 ปีอ่ะก็สำหรับ Porsche ก็ยังโอเค แต่ว่าต้องบอกก่อนนะเพราะบ้านใจกล้าทุกคนเนี่ยเวลาเจอคาเยน100,000 ไมล์100,000 โลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะแต่เวลาคุณเจอ 40,000 โลเนี่ยคุณควรจะเป็นห่วง ก็ดู service history เป็นหลักแหละ ดูเป็นหลักแล้วกันเพราะว่ารถพวกนี้มันปอร์เช่มันวิ่ง100,000 โลอยู่แล้ว ใช่ สบายๆรถพวกเราก็100,000 กว่าโลทุกคน อ่ะแล้วคราวเนี้ยอันนี้คือแบบเล้าใจมากๆสำหรับพี่นะพอพี่มาดูนะต่ำกว่า3ล้านนะ มาแคนเฟสลิฟ มาเคนใช่ปี 2019 ประมาณเนี้ยเท่าที่ดูใน Facebook อ่ะ17-19 คือพวกเฟซลิฟแล้วอ่ะ ก็ ต่ำ3 ล้านมีให้เห็น คือไม่รู้จะต้องพูดยังไงเพราะรถมันใหม่มากรถมัน5 ปีเอง ต่ำเยอะด้วยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย ใช่แล้วรถมัน5 ปีเองโอ้โหมันแบบมันคงไม่ต้องทำอะไรปอร์เช่5 ปีนี่มันแบบมันทนมากๆอ่ะเท่าที่ฟังจากเอ็กซ์เพรสมาเขาก็คือบอกว่ามันแค่เมนเทนเนนซ์อย่างเดียวก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจบ เอาจ ใช้ ริง ไป ป่ะ รถพวกเนี้ยมาแค่นคาเยนพานาเมราถ้าช่วงล่างเป็นถุงลมเนี่ยมันยังต้องเปลี่ยนถุงลมบ้าง ใช่ แต่ถ้าเจอคันที่เป็นสปริงมาเนี่ยคือแม่งยังขับกันอยู่ไม่ทำอะไรเลยจนวัน ถู นี้ กเอาเราประสบการณ์จากคาเยนแล้วกันเท่าที่ดูก็คือถุงลมเนี่ยจะอายุการใช้งานอยู่ประมาณ10 ปี แต่ตอนนี้มันมีถุงลมจีนแล้วมันก็ไม่ต้อง ใช่ แล้วรถมันหมดวารันตี ก็คือ เยอรมันไปแล้วอ่ะ ก็คือจะเรียกเท่ๆว่าก็เป็น after market ละกัน เรียก after market เพราะว่ามัน after market ใช่เพราะว่า อินเดียบ้างจีนบ้าง ไปฟังเอ็กซ์เปิดมานะ ทั้งพี่แมนและพี่วัดคือไอ้ถุงลมเนี่ยแม่งก็มีหลายคุณภาพนะไปต่อไปนะฮะ 4 ล้าน 4 ล้านเนี่ย 4 ล้านนี่เริ่มแบบเข้า territory รถใหม่แล้วนะ 4 ล้านนี่ full option ซื้ออะไรก็ได้ บางที4 ล้านนี่ full option คือมาคาเยน คาเยน E3 E3 ก็คือรถไอ้ตี และรถผม แต่รถผมเป็น E3 facelift กูเป็น E3 1.2 มันมี1.2 อีกอ่ะ อันเนี้ยจุด2ไม่ถึงได้จุด1พี่ผมเห็นราคาแล้วผมช็อกกับพี่ตีแม่งร้องไห้ไปเลยเพราะ ก็ ว่า พี่ตีก็เลยไม่ขายก็เลยบอกว่า กูใช้ไป กูใช้ไปเลยดีกว่า คือมัน อันเดอร์4 ล้านอ่ะ มันไม่ใช่อันเดอร์อย่างเดียวนะมัน3 กว่า3แบบ33อะไรเงี้ย 35 มันมีแล้วอ่ะอันนี้คือดูใน Facebook เหมือน คือ เดิม ผม นะ คิดว่าอันเนี้ยเพราะเศรษฐกิจมันแย่ แล้วก็คนมันกดราคากันเกินไป แล้วก็มันอาจจะเป็นช่วงที่ ตัวใหม่ ไอ้ ตัวที่ผมซื้ออะ ป็น ที่เรารีวิวอะ ซึ่งมันเป็น S ไอ้พวกนี้จะเป็นธรรมดา แล้วมันดีกว่าเยอะมาก แต่มันก็ไอ้รุ่นพวกนี้มันก็แรงมากแล้วก็ใหม่มาก พอแล้วอะเอาจริงๆถ้าไม่ได้จะไปซิ่งไหนมันก็เท่ากันอะแต่จริงๆอีกเรื่องหนึงคือที่ต้องยอมรับคือรถใหม่มากๆราคา6 ล้านกับรถราคา3 ล้านกว่าเนี่ย6 ล้านนี่มันก็จะได้ suspension ที่ดีกว่ามัน new technology มันคนละตัวกัน อัปเดตมา แต่ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถูกกว่า3 ล้านผมก็คิดอะผมไม่คิดหนักอะ ก็ คิดหนักอะ แล้วรถก็ใหม่มากอ่ะ3-4 ปีคือสำหรับ Porsche ที่ 4-5 ปีนี้รถยังใหม่อยู่อ่ะ นี่ที่พี่หามานี่แม่งมีปี 2020มันเพิ่ง4 ปีเอง ก็ใช่ไงก็นี่ไงก็บอกแล้วว่าถ้าคุณมี4 ล้านนี่คุณ full option เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นรถพ่อบ้านนะแล้วผมก็นั่งดูแบบแล้วทำไมกูไม่ซื้ออย่างนี้ขับวะ
พูดถึงอะถ้าเกิดจะต้องการรถที่มันใหม่หน่อย แล้วก็เป็นพาคืออย่างนี้ไม่ต้องห่วงอะไรอะ ก็ถ้าจะเรียกว่าเซอร์วิสฟรี ก็เซอร์วิสอย่างเดียว ก็เกือบจะฟรีไปแล้วอะ เออ พวกเนี้ยคือดีไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดปี 2020 เนี่ยซื้อจาก AAS เนี่ยแล้วซื้อ extended warranty เนี่ยมันได้ 6 ปีอะ ใช่ ยังเหลืออีก 2 ปีจริงๆ ก็คือ าง worry free บาง อะ คันก็มีแต่ว่าราคาจะสูงกว่านี้หน่อย แต่ว่าก็มีแบบนั้นก็มีรถ AS ที่มี warranty เพิ่มก็มีนะ ก็ซื้อแบบนั้นไป มันไหน4 ล้าน คือไม่ต้องมาถามว่าซ่อมแพงไหมรถใหม่อะไรคือ 2 ปีไม่ต้องซ่อม คือมันไม่ต้องซ่อมอ่ะอ่ะ Panamera ทีนี้ก็จะมา Gen 2 ละอันนี้คือ G2 ละ G2 ก็จะมาได้ รุ่นก่อนรุ่นเนี้ย รุ่นก่อนรุ่นนี้ก็คือปี 2016 onward ใช่จะได้พวก Panamera ที่เป็น e-hybrid ทั้งหมดที่เป็นรุ่นประมาณปี 2018 10อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ใหม่มากแล้วเหมือนกัน คือเรื่องซ่อมไม่ต้องพูดแล้วเรื่องรุ่นนี้ข้ามไปเลย น่าจะ ข้ามไปเลย น้อยมาก ข้ามไปเลย ขอโทษนะเขามี expert เขามีบอกมาเหมือนกันว่ามีอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปกติเป็นmaintenanceปกติ เพราะว่าเขาบอกว่า Panamera มันจะหนักนิดนึง สรุป EP นี้จะกวนพี่วัดหนักนิดนึง ต้องกลัวแหละเพราะ งั้นเราไปดูพี่วัดกันครับ Panamera Gen 2 ซึ่งอยู่ในเรนจ์ประมาณ4 ล้าน อันนี้จะใหม่ละ Gen 2 เนี่ยรหัสเราจะเรียกว่า 971 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปรับปรุงมาตั้งแต่จะเรียกว่าปรับปรุงก็ไม่ได้เพราะว่าเขาขึ้นโมเดลใหม่เลยเขาบอกเป็นโมเดล โครงสร้างใหม่หมดช่วงล่างใหม่หมดดีกว่าตัว 970 ดีไซน์ก็สวยกว่าช่วงล่างบึกบึนบูทช่วงล่างก็อ้วนตัวปีกนกก็โตซึ่งช่วงล่างนี่ลืมได้เลยไม่จุกจิกแล้วก็เครื่องยนต์เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่เป็นเกียร์8สปีดรุ่นเก่า7สปีดการขับขี่อะไรดีหมดทุกอย่างแถมชาร์จไฟได้สเปค50กิโลเมตรใช้จริงก็ประมาณ40ไม่จุกจิกเลยปั๊มน้ำก็ไม่เสียปั๊มลมเบรกไฟฟ้าไม่มีแล้วเป็นเบรกไฟฟ้าแบบเต็มระบบเป็นไฟฟ้าล้วนๆเลยส่วนมากที่เราจะทำกันในจ็อบนะจุด2เนี่ยมีจุดอ่อนจุดเดียวที่เราเจอก็คือเซ็นเซอร์แอร์ระบบแอร์เขาจะละเอียดขึ้นวางเซ็นเซอร์ไว้2จุดทั้งแรงดันต่ำแรงดันสูงไม่รู้เหตุผลกลใดมันเสียบ่อยเสียก็เปลี่ยนก็ประมาณนั้นอื่นๆจะไม่มีอะไรเลยก็ดีรุ่นนี้ก็อาจจะเตรียมเงินแทบจะไม่ต้องปัญหาหน้าเบื่ออีกอันหนึ่งนะกระจกทั้ง4บานเวลาติดฟิล์มแล้วเนี่ยขึ้นลงแล้วจะมีรอยฝุ่นปรากฏว่าไอ้ยางรีดน้ำเนี่ยมันมีปีกอีกชั้นอยู่ด้านในมันงอขึ้นฝุ่นมันก็เลยลงไปแล้วไม่ไปไหนรวมตัวกันแล้วมาทำลายฟิล์มไปเปลี่ยนฟิล์มเดี๋ยวก็เป็นรอยอีกผมก็เลยตัดปีกนั้นออกเพื่อที่จะไม่ให้ฟิล์มเป็นรอยกลับมาก็ขอบคุณพี่วัดอีกแล้วนะครับแล้วก็เราต้องขอบคุณพี่วัดเยอะหน่อยเพราะว่าเราพูดจริงเราพูดนี้เราไม่ค่อยมีประสบการณ์น้อยมากเพราะว่าไม่เคยใช้แล้วใจกว่าจะมาแคนใหม่ๆเลย2021ได้แล้วอันเดอร์4 ล้านใช่มาคารใหม่ ๆ God มาคารก็จะเป็นเฟซลิฟต์แล้วเข้าไปอีกก็คือตัวสุดท้ายก่อน EV อ่ะคือตัวปัจจุบันเพราะตอนนี้มันขาย EV คู่ไปกับ ICE ประมาณนั้นก็ 2,000 เทอร์โบไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีดีเซลเข้ามาด้วยมั้งเนาะมีครับใช่ดีเซล S อะไรอย่างเงี้ยและในเรนจ์นี้ก็จะมี Taken ตัวแรกเข้ามาตัว Base Model 4S มีหลุดมาคันหนึ่งราคาต่ำกว่า4 ล้านไม่น่าเชื่อ คือตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมาไม่นานพี่พ่อผมเคยใช้ตอนพ่อขายไปยัง6.9 ล้านอยู่เลยอ่ะเมื่อแบบประมาณแบบปี2 ปีที่แล้วดีใจด้วยนะรถพ่อเห็นราคาตอนนี้ต้องร้องครับแต่ว่าอันเนี้ยไทยแคนก็ต้องบอกตรงๆว่าไทยแคนมือ2อ่ะก็ถ้าเกิดอย่างที่เอ็กซ์เพิร์ทเราบอกนะไทยแคนเนี่ยมันเริ่มแบบแอบลงมาเรื่อยๆมันต่ำมากถ้าพูดถึงว่า4 ล้านเนี่ยเริ่มจะเห็นแล้วมันมี3 ล้านกลางด้วยพี่เต้นเหรอไทยคานเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Porsche เป็น EV 100% ตอนเปิดตัวออกมาทุกคนฮือฮามากครับด้วยเทคโนโลยีที่เป็นไฟฟ้า 100% ไทยคานเลเยอร์ตัวถังช่วงล่างมาจาก Panamera ปี 18 971 แล้วเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าจากประสบการณ์ผมณปัจจุบันนะครับเหตุผลที่ราคามันหล่นนะรถมันจุกจิกครับแบตเตอรี่ในแหลกของแบตเตอรี่เราแยกเป็นเซลล์ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยมันจะมี31เซลล์กับ29แล้วแต่ออปชันพอมันเสียเซลล์นึงเนี่ยมันก็ต้องยกออกมาแล้วก็เปลี่ยนเซลล์นึงเมื่อก่อนตอนที่เสียคันแรกที่ผมเปลี่ยนคันแรกเลยจบ1เซลล์ผมก็ดีใจนะว่าจบแล้วแต่มันไม่จบเพราะว่ามันเหลืออีก29-30เซลล์ที่ไม่ได้เปลี่ยนมันจะตามมาหลอนทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาของไทยคานทำให้ราคาหล่นวันนี้พี่เต้นเปลี่ยนเซลล์ไป2เซลล์อีก2อาทิตย์พี่เต้นอาจจะเจอเซลล์ที่เหลืออยู่หรือเซลล์แบตหรือไม่เจอเลยก็ได้
นอกจากเซลล์แบตแล้วมันก็มีเรื่องของอินเวอร์เตอร์ที่เสียชาร์จเจอร์แล้วก็ระบบแอร์เหมือน Panamera Sensor ถามว่าตอนนี้เนี่ยถ้าให้ผมแนะนำไหมผมไม่แนะนำส่วนใหญ่มาปรึกษาผมก็มักจะให้ไปซื้อ Panamera 971คือมันไม่จุกจิกโอเคไม่ต้องอินเทรนหรอกไม่ต้อง EV 100% หรอกเพราะว่าปัญหาที่ตามมาเนี่ยบางทีเนี่ยนะพี่เต้นตังมีจ่ายนะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรเนี่ยตังมีจ่ายหมดแต่ว่าใจไม่จ่ายแล้วเพราะว่าไม่มีความสุขแม่บ้านก็ถามเป็นอีกแล้วเหรอเสียอีกแล้วเหรอซึ่งมันไม่สนุกกับการใช้รถอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาไทยคานก็เลยลงหนักผมไม่รู้ว่าเจนต่อมาหรือล็อตที่2จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่า Porsche เรียกกลับไปเคลมแบตทุกคันนะซึ่งดีเทลเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยมันมีอีกเรื่องลิเธียมแบตเตอรี่ที่ผลิตมาสำหรับไทยคานนะซึ่งผมก็มีประสบการณ์ไฟลุกแบตเตอรี่เพราะมันเป็นแบตลิเธียมมันเป็นกิ้งออกมาเป็นก๊าซอ่ะโอกาสดับก็ยากนะถังดับเพลิงธรรมดานี่ดับไม่ได้นะพี่เต้นมันจะต้องใช้เฉพาะมันจะต้องใช้ผ้ากันออกซิเจนคุมอ่ะ เคยมีประสบการณ์กับเพื่อนทองมันไหม้ข้างในมันเป็นลาวาเลย ถูกต้องมันยิง เป็นแบบคือความร้อนมันแบบมหาศาลอ่ะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เหมือนพี่มันไม่ใช่เหมือนที่วัดจุดไฟเผากระดาษใช่คือข้างในมันเป็นแบบมันจะกลัวมันจะดับอ่ะมันเป็นลาวาใช่มันยิงออกมาเป็นก๊าซรุ่นนี้นะครับไทยคานเนี่ยส่วนตัวผมนะผมไม่แนะนำเลยล่าสุดเนี่ยลูกค้าผมซื้อไทยคานวิ่งไป 6,000 โลซื้อมา6 ล้านกว่าปรึกษาผมว่ารถไม่ได้ใช้เอาไงดีผมบอกว่าเอาไปแลก991เพิ่มตังค์ก็แกไปแลกไอ้คาเรล่า991.2เพิ่มตังค์มาสรุปว่าไทยแคนเนี่ยก็ดูดีแล้วกันก็ต้องเผื่อใจอ่ะโอ้โหพี่ฟังแล้วก็หนาว เพราะว่าหนาวฟังแล้วหนาวเพราะว่าก็เอาละครับก็แล้วแต่นะเราก็ใช้คำว่าบ้านใจกล้าอยู่แล้วถ้าอยากจะลอง EV ก็ว่ากันไป คือเราสองคนไม่ใช่คนศรัทธารถ EV อยู่ตั้งแต่ต้นแล้วฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรไม่ได้ว่ารถไม่ดีนะแต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องเอาคำนี้แล้วกัน5 ล้านนี่คลั่งกว่าแม่งแตะรถป้ายแดงแล้วนะเว้ยพี่คือ Cayenne E3 แบบใหม่ๆแล้วว่าปี 2023อ่ะอะไรก็ได้แล้วที่ไม่ใช่ SE Hybrid ใช่ก็อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วก็คุณก็ไปหาช้อปปิ้งกันเลยถ้าเกิดคุณมีงบอยู่มา5 ล้านถ้าถามเราก็คือถ้าอยากได้ Cayenne ก็เอาหาที่มันปีใหม่ที่สุดอ่ะเราพูดเรื่องที่เราชอบดีกว่า5 ล้านเนี่ย5 ล้านกลับมาที่ Panamera Sport Turismo เป็นรุ่นในดวงใจของกูคือมันเท่มากอะพี่เท่มากแล้วก็ข้อสำคัญคือมันเลิกทำแล้วณตอนนี้ก็คือหมายความว่า Panamera ไม่มี Sport Turismo คือ G3 เนี่ยไม่มี Sport Turismo ใช่ขายได้ไม่ดีเท่าที่คิดเลยเลิกทำแสดงว่าอีกหน่อยเนี่ยแม่งจะเป็นของแรถูกกูไม่ควรจะพูดแบบว่าเดี๋ยวเต้นพูดเสร็จราคาขึ้นเลยเนี่ยสมน้ำหน้าชอบมากเลยอ่ะอยากได้เนี่ยมีประสบการณ์เคยขับแล้วเพราะว่าเราเคยขับ Sport Turismo Turbo S ใช่ไหมที่ Ice Race แต่พี่จะหา Turbo S เป็น Sport Turismo ที่เมืองไทยนี่ก็เอา feeling ไง handling โอเคTurbo S ทีนี้แม่งคนเกือบ20 ล้านไม่แล้วมันใส่ของได้แบบสะใจมากอ่ะวันนั้นไปกับพี่เอใช่ไหม3 คนแพ็คกระเป๋ากันแบบมีกระเป๋าใหญ่คนละใบกระเป๋าเล็กอีกคนละใบคือพี่เอนั่งอ่ะต้องนั่งข้างเดียวแล้วพับเบาะแล้วถลายมันเข้ามาเพื่อให้เก็บของแต่มันเยอะจริงๆนะแต่มันเยอะมากจริงๆนะเทียบกับของที่ยัดเข้าไปคือเรื่อง maintenance อะไรคงไม่มีปัญหาแล้วพวกมันใหม่มากอย่างที่ expert ผมบอกนะครับตัดไปที่ expertจุด 2 Sport Turismo มีทั้งขับ4ขับ2แต่ส่วนมากที่เห็นนะจะเป็นไฮบริดโหมดก็มีผมเจอ V6 ธรรมดามี 2-3 คันด้วยฐานภาษีบ้านเราเนี่ยเอื้อให้กับรถไฮบริดเนี่ยพอรถเป็นเบนซินเพียวๆเนี่ยมันเลยแพงก็จะไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาขายก็เหมือนกันไม่เคยมีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรยังอยู่ในโฉม971อยู่นะแต่ก็มี2ล็อตนะเป็นไมเนอร์กับไม่ไมเนอร์ถ้าไม่ใช่เซียนรถจริงๆอ่ะดูแทบจะไม่ออกอ่ะโหมันเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่าข้างในจะได้จอ PCM ที่มันอะไรอย่างเงี้ยจอยาวซื้อได้จริงๆ Panamera 971เนี่ยนะครับมันเริ่มตั้งแต่ปี 2018 นะผมมองว่าเป็นรุ่นที่คุ้มตังค์ผมเห็นขายกันอยู่มันราคาเริ่มต้นตั้งแต่4กลางๆอ่ะมือ2นะ4กลางๆจนถึง5กลางๆประมาณเนี้ยทีนี้ก็ไปเลือกเอาว่าจะเอาออปชั่นไหนยังไงแล้วสภาพรถกิโลเท่าไหร่รุ่นนี้ดีอย่างกอไม่ได้ก็เห็นชัดเลยจะ 90,000 หรือจะ 20,000 ก็คือเป็นเรื่องจริงแต่ถ้ารุ่นก่อนก็รุ่นก่อนเนี้ยตั้งแต่รุ่นแรกอ่ะ 970.1 เนี่ยมันปรับแต่งเลขไมล์ได้ซึ่งตรงนี้ถ้าใครจะซื้อก็ให้เช็คประวัติให้ดีว่าซ่อมบำรุงที่ไหนยังไงตรงไหนมีเรคคอร์ดเรื่อง maintenance ก็จะเป็นเรื่องที่ดีก็น่าสนใจอยู่
แล้วก็คุณหนูครับที่เร้าใจมากกว่านี้คือ มาขั้น EV เข้ามาในภาพนี้แล้ว 5 ล้าน เออ แต่คือมันก็คงเกินอ่ะเพราะมันราคาเริ่มต้น AS คุณไปสเปคแค่มา4ล้าน99 ใช่ มาถึงเขาก็ต้องโดน Thailand Option เข้าไปอีกประมาณ ใช่ 2-3 แสนแล้วก็ประมาณ 5 ล้านต้นๆอ่ะคือเหยียบ 5 ล้านแล้วกันนะ ก็คือแต่ว่ามันคือผมเป็นว่าราคาหน้าเว็บมันเท่านี้ก็เลยต้องลงมา ต้องลงมาก่อน ใช่ ต้องลงมาก่อน ก็คือ 4999 ก็คือ EB มาคาน นี่จ่ายค่าจดทะเบียนก็ทะลุแล้ว 5 ล้าน แล้วก็มาคานปีใหม่ ๆ เลย มาคารเฟซลิฟตัวล่าสุดนี่ 2023 ได้แล้วอ่ะ ใช่ ก็คือรถใหม่แล้วอ่ะ ใช่ เทเคนก็ไม่ต้องพูดถึงได้แต่ก็ยังเป็นแค่ 4S อยู่ยังไม่ได้เทอร์โบ เทอร์โบแต่ก็เป็นเริ่ม 4S เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาด้วยปี 2022 อะไรเงี้ย ก็คือถ้า 5 ล้านนี่คือออปชั่นคุณบันเบิร์ก แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่จะได้ไอ้นี่แล้วด้วยพี่ extend battery มัน ก็ ไล ถ้าคุณซื้อรถศูนย์ ถ้าคุณซื้อรถศูนย์ ครับต่อไป ต่อไป 6 ล้าน เราจบตรงนี้แล้วกันนะ เพราะ 6 ล้านนี่แม่งคือซื้อรถใหม่ป้ายแดงแล้ว เราจบแล้วเพราะว่า 6 million plus เนี่ยผมบอกเลยแล้วกันตรงเนี้ยถ้าเป็นความเห็นของผมคือไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปออกคาเยน SE Hybrid ที่ผมออกมาแล้ว จบไม่ต้องไปดูอย่างอื่น นอกจากคุณอยากจะได้อะไรที่มันวิลเลอร์สมาลาก็เกิน วินิต ล้า วินิตอะไรนะ สมาลา อ๋อไม่ใช่วิลเลอร์หรอ วินิตสมาลา วินิตสมาลา วิลเลอร์นั่นชื่อคนรถ ก็นอกจากคุณอยากจะได้อะไรที่มันมากกว่านั้นมันก็คุณก็ไปเลือกเอาเองเพราะผมว่ามันก็ส่วนตัวก็ลิมิตอยู่ที่ประมาณ คือตอนเนี้ยถ้าเกิด 6 ล้านเนี่ยไหนพี่เขาทำมาแล้วนะ Panamera 4e Hybrid Panamera 4SE Hybrid ก็หลุดลงมาอยู่ในราคาเลนจ์นี้แล้ว คือจะบอกว่า average แล้วอะพานาเมล่าจะแพงกว่าคาเยนในปีเดียวกันล้านหนึ่ง ทำไมครับ เพราะว่ามัน exclusive กว่า มัน executive กว่า คือในแง่ของการวาง positioning อะพานาเมล่ามันคือ ช่างแม่งอยู่ที่ มัน ใช้ โอเคแต่ว่า ในแง่ของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันแพงกว่า คือโดย average แล้วถ้าเท่ากันรุ่นต่อรุ่นเนี่ยพานาเมล่าจะแพงกว่าล้านหนึ่งอยู่เสมอ ก็คือเริ่มต้นมันก็แพงกว่า เพราะว่าดูสมมติว่าถ้าวันนี้อู๋เดินเข้าไปซื้อพานาเมล่า e hybrid ธรรมดา มันเกือบ8 ล้านราคา S อะยังไม่รวมออปชั่น แต่ว่าอยู่สามารถจะมาซื้อ Cayenne SC Hybrid Coupe ซึ่งจริง ๆ แล้วดีกว่าทุกอย่างประกอบในมาเลเซียแค่นั้นในราคา 6.29 ล้านบาท ก็เนี่ยมันก็คือทำไมพา แต่ นาเมล่า แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าหลาย ๆ ที่ก็ชอบบอกว่าเนี่ยรถไม่ได้ประกอบเยอรมัน คุณครับคาเยนพานาเมล่าตั้งแต่รุ่น 2 มาแม่งก็ประกอบสโลวาเกียหมดแล้ว ไม่ได้ประกอบเยอรมัน ประกอบบาติสลาวาสโลวาเกีย ก็เนี่ยเลยครับรถพ่อบ้านนะครับก็ลองดูบัดเจ็ต เติมอีกข้อได้ปะ ได้จะเติมแล้วก็เติมไปเถอะ คือมาแค่นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีของมันเทียบกับคาเยนคือมันได้เกียร์ PDK เพราะว่ามันเป็นรถ อันนี้ไม่ใช่ EV นะ จริง ๆ มันคือ on road กูไม่รู้เรื่องกูรู้แค่นี้ นี่คุณที่รถตู้มึงไม่ใช่ EV เหรอที่จอดอยู่แค่ MG อ่ะ อ๋อ MG โอเค รถตู้ MG มีคน โอเค ให้รีวิวด้วยนะ บอก โอเค พี่อู๋ โอเค ซื้อรถตู้ก็ไป ใค รับ ร ลู อยาก กให้พี่อู๋รีวิวก็บอกมานะเดี๋ยวพี่อู๋จะ ไป วิว รับลูก 4 คนอ่ะ เออ แล้วก็แบบเปิดแอร์เมียนั่งรอในรถคือถ้าเกิดเราจะเปิดแอร์รอในรถแล้วต้องสตาร์ทรถเราจะสอนลูกให้รักธรรมชาติได้ไงวะมันก็ต้องแบบนี้แหละ ใช่ ก็วันก่อนคืองั้นไหนๆจะพูดแล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันก่อนเนี่ยพาเอารถ EV ไปลองใช้อ่ะแล้วเพลินแบบต้องทำความสะอาดไอ้ทาโกะก็เปิดแอร์ทำแม่งก็สบายดีเหมือนกัน คือถ้าเราสตาร์ทรถแล้วทำแบบนั้นเรารู้สึกผิดกับรถอย่างว่า โอ้โหให้แม่งจอดอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ทำลายธรรมชาติ ทำลายธรรมชาติ เราไม่ ทำลาย สน ร ใจ ถไม่สนใจต่อ มาแค่นเนี่ยมันจะเน้นสปอร์ตกว่า ใช่ ก็จะได้เกียร์ PDK ใช่ คาเยนเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้แต่เน้นลุยออฟโรดกว่า ใช่ ถึงแม้รุ่นผมตัวใหม่ล่าสุดที่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีเกียร์นู่นเนี่ยแต่แม่งก็ออฟโรดได้ ก็พออู๋พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็จำได้ไหมว่าพี่ตีก็เอา E3 เนี่ยไปตะลุยลาวมา ไปถึง แล้ว ลาวไปน้ำตกไปยอดเขา นั่นแหละกูรู้มึงจำไม่ได้หรอก จำได้เหรอ ไม่ได้ไง ที่ลาวคือฟังดูเหมือนไอ้มาคารก็ดีหมดนี้แล้วมันไม่ดีตรงไหน มันไม่ได้ออฟโรดจำได้ไหมตอนที่ไอ้โต้งไปทริปลาวนี่แหละ ในแมนนวลของมาคารบอกว่ามาคารลุยน้ำได้สูง 30 เซน 30 เซนเหรอ คือเท่านี้ คือมันเหมือนแบบมันมีจุดที่มันอยู่ต่ำๆอยู่เขาเลยไม่อยากให้ลุยมาก แต่ว่าไอ้โต้งก็ลุยเละเท่าทุกคนนะ ไอ้โต้งลุยเละ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะ ไม่เป็นไร มันก็ยกสูงมันก็ลุย ก็จะต้องบอกว่าแล้วก็ของรถพี่ตี E3 ก็คือแค่เปลี่ยนยางออลเทอร์เลนแล้วก็ลุย แล้วก็ โคลน ไปเลย ไอ้โต้งก็เปลี่ยนมาคันโต้งก็เปลี่ยนออลเทอร์เร Terrain แล้วก็ลุย แล้วก็ไปได้ ไอ้โต้งนั่นก็มาคันรุ่นหนึ่ง เป็น S อันนั้นเขาต้องบอกว่าแต่นั้นเขาได้เปลี่ยนเพราะว่าเขามีเป็น Air Suspension คือพอกดออฟโรดปุ๊บมันยังยกขึ้นมานิดนึง เขามีออฟโรดโหมดเขามีทั้งหมด 1 ปุ่มท้วน ใช่หนึ่ง แต่มันก็ไปได้นะ มันก็ไปได้ เพราะว่าตรงนั้นก็เจอโคลนเจออะไรอย่างเงี้ย เราแต่มันก็ต้องบอกนะเราก็ไม่ได้ไปแบบโอ้โหพวกแบบฮาร์ดคอร์ออฟโรด เออ เข้าไปกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทางที่สามารถเอารถเก๋งไปได้ ใช่ อะ ก็ใครอยากดู EP นั้นก็ไปดูต่อได้นะครับ โอเค มา จบตรงนี้ ว่าเราจะเลือกอะไรอ่ะ พี่ครับอันเดอร์2 ล้านพี่จะเลือก
เลือกคาเยนอยู่แล้วครับ เหมือนกันครับ เพราะตอนนี้สองล้านนี่แม่งซื้อคาเยนเทอร์โบผมได้แล้วอะ Best Bang for the Buck แล้วผมขับทุกวัน 500 ม้าโอ้โหพี่ ใช่ ของผมเป็นจูนเป็นเทอร์โบ พี่ เอ ก็ ส ขับทุกวันครับครับ อันเดอร์3 ล้าน อันเดอร์3 ล้านก็จะคิดหนักนิดนึง เพราะว่ามาคารก็ดูจะน่าเล่นอยู่เหมือนกันเพราะเราไม่เคยใช้ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นผมส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น 958 ดีเซล เดี๋ยวกลับมาก่อน อันนี้เราพูดในแง่ของไม่ได้จะเอามาแต่งออฟโรดเราพูดถึงในแง่พ่อบ้านใจกล้า ใช้งาน วันนี้เราเป็นพ่อบ้านใจกล้าใช้งาน ใช้งาน แต่คือพี่จะเอาคาเยนดีเซล ใช่พี่เอาคาเยนดีเซลใช้งาน ผมว่าผมเอามาแค่ไหน ก็ดี อยากลอง มันก็อยาก ซิ่ง ได้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆ ราคาเนี้ยเพราะอันนี้เราพูดถึง bracket 3 ล้านเนี่ยมันได้เซฟแล้วมันสวยดีไง ใช่ เพราะว่าทำไมรู้ไหมจะคาเยนหรือมาคันอ่ะแม่งก็ไม่พอเพราะลูกสี่ มีค่าเท่า เอาขับมัน กูเอามันดีกว่า เอาเล็กๆไปดีกว่า ไปเลยไปเล็กเลยจอดง่าย ใช่ ไม่ต้องแย่งที่จอดรถที่บ้าน มา 4 ล้าน เหี้ยคือพูดจริงคาเยนก็ชนะเกือบทุกรุ่นแหละ อันนี้พี่ก็จะเอาคาเยนอยู่ว่ะ ผมก็เอาคาเยนเพราะว่าตอนเนี้ยมันจะได้คาเยน E3 ตัวแรก ใช่ ของพี่ตีคือรถใหม่มันออกมา 7-8 ล้านนะ ออปชั่นใครเลือกออปชั่นโหดๆมานี่แม่ง9 ล้าน มัน นะ ขับดีด้วยเรื่องของเรื่อง แล้วมันใหญ่อ่ะ รุ่นนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แรงนะก็400กับม้านะ ก็ขับหูตูบอ่ะ 5 ล้าน อันนี้พี่รู้แหละ5 ล้านเนี่ยพี่เอา Panamera Sport Turismo จบ เช่นกันความคุ้มช่างแม่ง ซื้อรถได้อารมณ์อยู่แล้ว ใช่เพราะมัน เราต้อง Panamera Sport Turismo เหมือนกันเหตุผลเดียวกับพี่เต้นเลย 1 มันเท่ 2 มันดูมีของและมันแรงแน่นอน ใช่แล้วเก็บไม่ได้ EV ไม่ต้องพูดถึงเราไม่เคยมองมันอยู่แล้วโอเวอร์6 ล้านก็ไม่ต้องคิดอีกเช่นกัน โอ้เวลาเขาจบไปเลยคุณก็ไปเอาคาเยน Cayenne SE Hybrid ประกอบมาเลยนั่นแหละครับ ดีที่สุดแล้ว มี คบ ประกัน AS ตรง ใช่ ๆไป ครับ จบ ไม่มี if or but อะไรครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ซื้อ คุณก็ไปซื้อเลย ถ้าจะซื้อได้ ถ้าซื้อได้แล้วมีบัดเจ็ตก็คืออันนั้นนะจบ นี่แฟนคลับเราที่เราไปเจอที่บุรีรัมย์ตอนไปงานคลาสสิกคาร์เขาก็ซื้อไปแล้วคนหนึ่งนะ ใช่ก็มันดีจริงเขาก็แฮปปี้นี่ ใช่ แฮป ปะ ปี้ แฮปปี้ เป็นคุณผู้หญิงเขากำลังจะพาสามีเขาไปซื้อ ใช่ 911 ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะครับ ผมก็ชอบครับ ก็ประมาณนี้ผมว่าสำหรับรถพ่อบ้านใจกล้าก็มีให้เลือกออปชันให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครอยากจะ get into Porsche หรืออยากจะซื้อ Porsche ใช้ Porsche แล้วมีครอบครัวก็มีข้ออ้าง อะไรก็ได้อย่าใช้ชื่อผม อะไรก็ได้อย่าใช้ชื่อกู ชื่อพี่เต้น ไอ้เหี้ยทิ้งตัวอีกแล้ว เต้นอูดูโอนะไม่ใช่เต้นคนเดียวไอ้เหี้ย โอเคครับ แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ สวัสดี ส ครั วั บ สดีครับ เป็นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer